สวัสดีครับผมเดียจาก PBD Channel นะครับวันนี้มีเมาส์ตัวใหม่จากแบรนด์ Pulsar เพื่อนรักมานำเสนอครับชื่อรุ่นยาวนิดนึงนะครับขออ่านก่อน X2 VT ES Mini Gaming Mouse ครับก็คือพูดง่ายๆเป็น X2 เวอร์ชัน Mini แล้วก็เป็นเวอร์ชัน ES ด้วยเมาส์เวอร์ชัน ES ครับมีจุดเด่นคือด้านล่างเนี่ยเขาจะมีจอ OLED นะครับทำให้เราสามารถตั้งค่าต่างๆผ่านทางใต้ตัวเมาส์ได้เลยไม่ว่าจะเป็นปรับ Frame Rate ปรับ DPI ซึ่งปรับได้ง่ายมากแล้วก็ตัวนี้สามารถ Custom DPI ได้ด้วยซึ่งถือว่าเจ๋งมากๆคลิปวันนี้จะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเมาส์ตัวใหม่ตัวนี้นะครับขอเชิญพบกับรีวิว Pulsar X2 VT Mini ES หรือ ES Mini ไม่รู้ประมาณนี้แหละครับจริงๆเวอร์ชัน ES เนี่ยผมเคยใช้ตัวนี้มาก่อนครับ X-Lite VT ES นะครับซึ่งผมชอบมากๆเป็นเมาส์ทรงมือขวาแล้วก็ผมยกให้เป็นสุดยอดเมาส์ทรงมือขวาประจำปีที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเวอร์ชัน ES ผมเคยใช้มาก่อนแล้วก็ค่อนข้างชอบเรื่องของน้ำหนักเรื่องของ Scroll Wheel ที่เป็นอลลอยแล้วก็การตั้งค่าใต้ตัวเมาส์เลยนะครับแล้วก็ตอนนี้ครับเวอร์ชันตัวนี้อยู่ในมือผมแล้วนะครับ X2 VT ES Mini นะครับพูดง่ายๆคือเป็น X2 Mini ที่เป็นเวอร์ชัน ES นะครับมีจออยู่ใต้ตัวเมาส์ครับซึ่งเอาจริงๆนะครับเวอร์ชัน ES เนี่ยมันมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะครับข้อดีอย่างที่เห็นได้ชัดเลยผมรู้สึกว่ามันมีความเท่คือไอ้แถบเส้นสีแดงตรงเนี้ยครับมันให้ฟีลลิ่งเหมือนแบบรถสปอร์ตอ่ะมันจะมีแถบแดงคาดตรงเนี้ยผมรู้สึกว่าเท่นะครับแล้วก็จะมีจอนะครับจะมีจออยู่ใต้ตัวเมาส์จอตรงนี้นะครับเราสามารถตั้งค่าต่างๆผ่านทางใต้ตัวจอตรงนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีสคอร์วิลที่เขาจะเป็นอลลอยนะครับอันนี้ไม่ใช่ยางไม่ใช่พลาสติกนะครับอันนี้เป็นพูดง่ายๆคือเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับมันจะมีความแข็งแรงแล้วก็แบ่งสเต็ปได้ชัดเจนมากเลยเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังแล้วกันส่วนข้อเสียหลักๆเลยคือมันหนักมันมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นเยอะพอสมควรนะครับเพราะว่าไอ้จอตรงนี้แหละนะครับแล้วก็ไอ้ตรงสคอร์วิลตรงเนี้ยบางคนก็ไม่ชอบไอ้ตรงอลลอยตรงเนี้ยบางคนก็ไม่ชอบซึ่งมันจะมีความใหญ่กว่าสคอร์วิลเดิมนิดนึงนะแต่เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับว่าไอ้ข้อดีที่ผมเล่ามาเนี่ยมันตรงกับความต้องการของเพื่อนๆไหมถ้าเกิดมันตรงนะครับผมก็เชียร์เวอร์ชัน ES ตัวนี้นะครับแต่ถ้าเกิดไม่ตรงผมก็เชียร์ให้ไปซื้อเวอร์ชันธรรมดาดีกว่าโอเคมาดูของในกล่องอันนี้กันครับตัวกล่องนะครับก็ยังคุมโทนความเป็น ES เหมือนกันนะครับโทนดำตัดกับแดงแล้วก็ตัดกับน้ำเงินครับสวยมากเลยนะครับส่วนของในกล่องก็ประมาณนี้เลยนะครับอย่างแรกเลยคือตัวเมาส์เนาะนี่นะฮะเนี่ยผมชอบไอ้ลายแดงๆตรงเนี้ยมันมีความแบบความเท่อะให้ฟีลรถสปอร์ตมากเลยนะครับแล้วก็เป็นเมาส์มินินะครับเป็นเมาส์ไซส์เล็กนะครับเป็นเมาส์หน้าต่ำท้ายโด่งไซส์เล็กนะครับให้ตัวรับมาด้วยครับตัวรับตัวนี้รองรับพลังเลทสูงสุดที่ 8,000 นะครับให้มาในกล่องเลยใส่เคเบิลหัว A2C ครับเป็นสายถักเนาะแล้วก็พวกสติกเกอร์แล้วก็เป็นเหมือนเป็นการ์ดสะสมครับเท่มากคู่มือการใช้งานแบบสีครับอันนี้ผมชอบมากชอบทุกครั้งเลยนะครับเพราะว่าคู่มือเขาสวยครับจริงๆเมาส์ตัวนี้มันหนักนะครับหนักเพราะไอ้จอตรงนี้แหละนะครับทำให้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ61 กรัมนะครับแต่ก็เนาะไม่ใช่ทุกคนที่ชอบเมาส์เบาใช่ไหมครับถ้าใครเป็นสายเมาส์หนักตัวนี้น่าสนใจครับด้วยความที่เป็นเมาส์ X2 ครับเมาส์ X2 เนี่ยเป็นเมาส์ตระกูลหน้าต่ำท้ายโด่งนะครับด้านหน้าจะต่ำด้านท้ายจะโด่งนะครับเหมาะกับการจับแบบคอกริปมากคอกริปคือให้เราทำมือเป็นกรงเล็บนะครับแล้วทาบอุ้งมือไปอันนี้ครับคือคอกริปนะครับแต่ก็ตัวเนี้ยมันเป็นไซส์มินินะครับทำให้คนอย่างผมเนี่ยจับเมาส์ตัวนี้ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่อันนี้ก็ต้องพูดตรงๆแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นคนที่มือไซส์เล็กเนี่ยคิดว่ายังไงก็เหมาะกับเมาส์ตัวนี้แน่ๆแล้วก็ตัวเนี้ยครับมันเป็นหน้าต่ำท้ายโด่งที่มีความแตกต่างกับเมาส์หน้าต่ำท้ายโด่งตัวอื่นๆคือโดยทั่วไปอะเมาส์หน้าต่ำท้ายโด่งนะตรงกลางเขาจะแคบนะครับตรงกลางจะแคบแล้วก็ด้านท้ายจะบานออกนะครับซึ่งมันจะแตกต่างกับเจ้า X2 ตัวนี้นะครับ X2 ตัวนี้จะมีความแบบตรงๆจะมีความแบบคล้ายพวกLogitech G Pro อ่ะนะครับคือตรงกลางจะไม่วาวเท่าไหร่ตรงกลางจะมีความตรงๆนะครับแล้วก็ส่วนท้ายจะบานออกเล็กๆนะครับดูตัวอื่นแล้วกันตัวนี้ตัวนี้เป็น Ninjaso Solar ครับเป็นเมาส์หน้าต่ำท้ายโด่งนะครับเมาส์หน้าต่ำท้ายโด่งสังเกตนะครับตรงนี้จะแคบใช่ไหมแล้วตรงนี้จะบานออกผมรู้สึกว่ามันให้ความรู้สึกแตกต่างกันนิดนึงคือถ้าเกิดตรงเนี้ยมันแคบอ่ะเราจะจับแบบคอกริปแบบจิกๆได้ดีกว่าพวก aggressive คอกริปอ่ะอันนี้จะดีกว่าเพราะว่ามือเรามันจะมีการจิกตัวเมาส์ที่แน่นมากๆแล้วก็ทำให้ยกตัวเมาส์ได้ง่ายนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นพื้นตรงๆอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันจะให้เรื่องของความนิ่งแล้วก็ความมั่นคงมือของเรานะครับมันจะอยู่ในท่าที่มีความมั่นคงมากๆนะครับทำให้เวลาควบคุมตัวเมาส์มันจะได้เรื่องของความนิ่งมากขึ้นอันนี้เป็นความเห็นที่ผมเล่นมาแล้วก็เจอมานะส่วนเรื่องของการเคลือบพื้นผิวนะครับเขามีการเคลือบมาแล้วนะครับแล้วก็เคลือบค่อนข้างหนึบพอสมควรแต่ด้วยความที่เป็นสีดำอ่ะผมรู้สึกว่าเวลามือเราเลอะเหงื่อมันก็อาจจะทำให้มองเห็นรอยได้ง่ายเหมือนกันแล้วก็อันนี้ไม่รู้ผมรู้สึกไปเองหรือเปล่านะผมรู้สึกว่าส่วนบริเวณสวิตช์คลิกกับตรงเนี้ยมันจะมีการเคลือบที่แตกต่างกัน
ไม่รู้ว่ามองบนจอนี้จะเห็นหรือเปล่านะผมรู้สึกว่าตรงนี้จะมีพื้นผิวที่แตกต่างกับตรงนี้นะครับแต่รวมๆคล้ายๆกันแหละนะฮะมาดูเรื่องของรูปทรงนิดนึงเมาส์ตัวนี้ครับเป็นทรงหน้าต่ำท้ายโด่งนะครับซึ่งขอเปรียบเทียบกับหน้าต่ำท้ายโด่งที่ยอดฮิตมากนะครับก็คือ VXE R1 ตัวนี้ครับเจ้า R1 เนี่ยมันเป็นเมาส์หน้าต่ำท้ายโด่งเหมือนกันนะครับแต่ไซส์ค่อนข้างแตกต่างกันพอสมควรถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่า R1 มันใหญ่ไปครับ X2 mini คือคำตอบอีกตัวหนึ่งครับก็คือสุดยอดเมาส์หน้าต่ำท้ายโด่งอีก1ตัวนะครับคือ Ninjaso Solar ครับซึ่ง Solar เนี่ยจะมีจุดเด่นคือตรงกลางเขาจะแคบนะครับแล้วก็ด้านท้ายจะบานออกนะครับส่วน X2 mini ครับดูจะเป็นเมาส์ที่เล็กพอสมควรเลยถ้าเปรียบเทียบกัน2ตัวนี้นะแต่โดยรวมเป็นเมาส์หน้าต่ำท้ายโด่งเหมือนกันนะครับถ้าใครคิดว่าอยากจะลองเมาส์เล็กๆครับ X2 mini ES ก็เป็นอีก1คำตอบครับส่วนเรื่องของสเปคครับเซนเซอร์ตัวนี้ใช้เป็น XS1 นะครับเป็นเซนเซอร์ตัวล่าสุดของ Pulsar นะครับก็ DPI สูงสุดที่ 32,000 นะครับแล้วก็ตัวนี้สามารถรองรับRefresh Rateได้ที่ 8,000 ด้วยนะครับฟีดมอสจะมีความต่างกับ Pulsar รุ่นอื่นนะครับเพราะว่าด้านล่างเนี่ยเขาต้องเป็นฟีดเล็กนะครับเพื่อที่จะเว้นที่ไว้ให้จอได้แสดงผลนะครับซึ่งจะแตกต่างกับ Pulsar ตัวอื่นนะสวิตช์คลิกนะครับตัวนี้ใช้เป็นของ Razer นะครับซึ่งจะมีความแตกต่างกับเมาส์ Pulsar ตัวล่าสุดอย่าง Crazy Light นะครับตัวเนี้ยเขาจะใช้เป็นสวิตช์ของ Pulsar ของเขาเองนะครับจะมีความแตกต่างกัน Razer เนี่ยก็เป็น Optical เหมือนกันนะครับแต่จะเป็น Optical ที่ใช้แรงในการกดมากกว่าสวิตช์ของ Pulsar เองนะครับฟังเสียงเปรียบเทียบนิดๆแล้วกันนะครับส่วนตัวนี้ครับสวิตช์ของ Pulsar ครับแน่นอนครับตัวนี้ดูจะเป็นสวิตช์ที่ใช้แรงกดเยอะกว่านะครับแต่เป็นออปติคอลที่ดิดเด้งเหมือนกันนะครับแล้วก็อีกหนึ่งจุดเด่นครับคือเรื่องของ Socket View ครับอันนี้เขาใช้เป็น Socket View Alloy นะครับผมรู้สึกว่า Socket View ตัวเนี้ยดีกว่า Socket View พลาสติก Socket View ยางรู้สึกว่ามันเป็น Socket View ที่มีความแน่นแล้วก็มีความแบบมี feeling ที่ดีในการใช้นิ้วเลื่อนเพราะว่าตรงนี้ครับเพื่อนๆดูเขาจะแบ่งสเต็ปชัดเจนเลยนะครับแล้วก็มีความแข็งแรงคงทนมากกว่า Socket View พลาสติกธรรมดาครับโดยรวมผมบอกเลย Socket View Alloy นี้ดีมากนะครับแล้วก็พบเจอได้แค่เวอร์ชัน ES เท่านั้นครับแบตเตอรี่ครับเขาให้มาที่500มิลลิแอมป์นะครับก็เป็นก้อนที่ใหญ่พอสมควรนะครับแล้วก็ตอนแรกผมคิดว่ามันจะเป็นเมาส์ที่กินแบตมากเพราะว่าเขามีจอใช่ไหมครับแต่จอตรงเนี้ยเอาจริงๆมันติดแค่แป๊บเดียวมันก็ดับแล้วเพราะฉะนั้นเรื่องของการประหยัดพลังงานก็ทำได้ดีพอสมควรนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมรู้สึกว่าเมาส์ตัวนี้จะมีสมดุลที่ค่อนข้างหนักไปทางส่วนหลังนะเพราะว่าไอความที่มีจอตรงนี้แหละมันทำให้น้ำหนักเอ็นไปด้านหลังนิดนึงนะครับซึ่งถามว่าเป็นปัญหาไหมก็จริงๆผมรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่าท้ายมันหนักไปนิดนึงมาเปิดตัวเมาส์เลยนะครับพอเปิดเสร็จนะครับกดปุ่มไหนก็ได้นะครับเขาจะมีข้อมูลโชว์ตรงนี้ซึ่งเขาจะโชว์แป๊บเดียวนะแป๊บเดียวก็ดับแล้วนะครับปุ่มนี้ครับปุ่มเปลี่ยน DPI นะครับพอกดเข้าไปนะครับเขาก็จะสลับ DPI ไปเรื่อยนะครับ3,200 6,400 12,000 32,000อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งเมาส์ตัวนี้สามารถ custom DPI ได้นะครับเราสามารถเซต DPI ได้เพิ่มทีละ10นะครับ850 860 870แบบนี้นะครับวิธีทำคือให้กดปุ่ม DPI ค้างไว้ประมาณ3วินะครับซึ่งมันก็จะเข้าหน้าจอตรงนี้ครับสังเกตนะครับเขาจะเขียนตัว C ข้างหน้านะครับตัว C ข้างหน้าย่อมาจาก custom นะครับซึ่งวิธีการเปลี่ยน DPI ตรงนี้นะครับให้เราหมุน Socket View นะครับจะเป็นการเซต DPI เพิ่มหรือลดทีละ10นะครับ980 990 1,000 1,010 1,020อะไรประมาณนี้นะครับพอได้ DPI ที่ต้องการแล้วก็กดตรงนี้ค้างไว้3วิเช่นกันนะครับก็จะเป็นการเซตซึ่งอันนี้เป็นทำได้แค่เวอร์ชัน ES ตัวเดียวนะครับส่วนปุ่มเล็กๆตรงนี้ครับเป็นปุ่มปรับเปลี่ยน Polling Rate นะครับก็กดไป 1,000 2,000 4,000 8,000 125 250 500เดี๋ยวเซตที่ 8,000 เลยดีกว่านะครับเดี๋ยวมาเทสที่ 8,000โอเคครับมาเทส Polling Rate กันครับนี่ครับ 8,000 นิ่งๆนะครับก็นี้ก็แล้วแต่นะครับก็ใครใช้ 8,000 ก็คอมต้องสเปคแรงนิดนึงนะครับแล้วก็จอก็ต้องดีด้วยส่วนค่าอื่นที่สามารถตั้งค่าเพิ่มได้นะครับก็จะมีเรื่องของ motion sync debug time แล้วก็ lip of distance นะครับซึ่งเข้าไปดูในเว็บไซต์ของ Pulsar เขาจะลงข้อมูลวิธีการตั้งค่าไว้เนาะความรู้สึกในการใช้งานครับก็ต้องบอกตามตรงนะครับอย่างแรกที่เราควรคำนึงถึงเลยคือเรื่องของรูปทรงไอ้เจ้า X2 mini ตัวเนี้ยครับมืออย่างผมเนี่ยมันจับไม่ค่อยถนัดอยู่แล้วผมก็ต้องพูดตามตรงว่าผมจับเมาส์ตัวนี้ไม่ค่อยถนัดเลยแต่ถ้าเกิดเป็นเวอร์ชัน X2 ตัวปกติผมคิดว่าผมจับถนัดมากกว่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่าเพื่อนๆเป็นคนที่มือเล็กนะครับคิดว่าน่าจะเหมาะกับเมาส์ตัวนี้มากๆส่วนในคำว่า ES ที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆใช้ฟังก์ชันพวกเนี้ยผมคิดว่าเมาส์ตัวนี้จะคุ้มมากๆถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นคนที่เปลี่ยน DPI บ่อยเปลี่ยน Polling Rate บ่อยตั้งค่าต่างๆ
ผ่านใต้ตัวเมาส์บ่อยขี้เกียจไปตั้งผ่านทางซอฟต์แวร์ผมคิดว่าไอจอ OLED นี้ตัวนี้มีประโยชน์มากแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นคนที่ชอบเมาส์หนักเมาส์ตัวนี้มีน้ำหนักนะครับตัวนี้ก็จะเหมาะกับเพื่อนๆมากแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบเมาส์เบาคิดว่าตัวนี้ไม่เหมาะเลยนะครับส่วนไอ้สคอร์วิวไอ้ตรงเนี้ยผมเป็นคนหนึ่งที่ใช้สคอร์วิวเยอะมากๆในการเลื่อนหน้าเว็บผมเป็นคนที่ใช้คอมมากกว่ามือถือนะครับเพราะฉะนั้นผมจะชอบเสพโซเชียลผ่านทางคอมมากกว่าก็จะใช้ตรงนี้บ่อยมากๆแล้วก็ไอ้สคอร์วิวตรงนี้บอกเลยว่ามันดีกว่าสคอร์วิวยางแน่นอน 100% นะครับผมคิดว่าไอ้คำว่า EN นะครับน่าจะย่อมาจาก e-sport นะครับเพราะฉะนั้นเมาส์ตัวนี้เหมาะสำหรับพกพาไปแข่งข้างนอกมากเพราะว่าเราสามารถตั้งค่าต่างๆผ่านใต้ตัวเมาส์ได้เลยไม่จำเป็นต้องไปลงซอฟต์แวร์อะไรนะครับแต่ก็อย่าลืมในยุคสมัยเนี่ยเราสามารถตั้งค่าตัวเมาส์ผ่านทางหน้าเว็บได้แล้วซึ่งมันก็สะดวกกันคนละแบบเนอะวันที่ผมอัดคลิปนะครับ Pulsar Thailand ยังไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับเมาส์ตัวนี้นะครับแต่ผมถามมาคร่าวๆคิดว่าเขาน่าจะนำเข้ามาขายเหมือนกันนะครับแล้วก็ราคาคิดว่าน่าจะใกล้เคียงกับตัวอื่นเนอะน่าจะอยู่ที่ประมาณ 4,000 ต้นๆประมาณ 3,900 ประมาณนั้นละกันผมยังไม่รู้ราคาไทยเหมือนกันนะครับแต่คิดว่า Pulsar Thailand จะนำเข้ามาขายเหมือนกันรวมทั้งเมาส์อื่นๆเช่นกันนะครับอย่างตัว Pulsar 10 น่ะ Pulsar 10 Signature ตัวนั้น Pulsar Thailand ก็บอกว่าจะนำเข้ามาขายเหมือนกันตัวเนี้ยครับผมอยากได้มากยังไงเดี๋ยวรอรีวิวทางช่องเราเลยนะครับคิดว่าน่าจะซื้อแหละตัวเนี้ยสรุปสั้นๆเลยแล้วกันนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นคนที่มือเล็กนะครับเมาส์ตัวนี้น่าสนใจมากแล้วก็สิ่งที่เขาเพิ่มขึ้นมาเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆใช้ประโยชน์จากมันเมาส์ตัวนี้จะมีประโยชน์มากๆแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ใช้ประโยชน์อะไรเหล่านี้เลยคิดว่า X2 mini เวอร์ชันธรรมดาน่าจะดีกว่านะประมาณนี้ครับเพื่อนๆผมทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้แล้วนะยังไงก็ไปช้อปปิ้งกันแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ